เดี๋ยวเราจะกำลังจะเริ่มโปรแกรมนะคะสำหรับท่านที่อยู่ที่เซ็นเตอร์ยังไงรบกวนเปลี่ยนโทรศัพท์ให้อยู่ใน silent mode หรือว่าปิดโทรศัพท์ด้วยนะคะ We're going to start the program right now. For those who are in the center, please put your mobile phone in silent mode or turn it off. Thank you. Good afternoon, everyone. Let's start our center meditation, this afternoon meditation. In start with, let's bow down to Shmataji, raise our Kundalini and take collective bandhan. เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นโดยการนั่งสมาธิพร้อมกันก่อนนะคะขอให้พวกเรานมัสการคุณแม่ศรีมาราจียกพลังแล้วก็ทำบันดันพร้อมกันค่ะ For newcomer you just sit there and observe everything with open mind Let's try to be in presence and give up all the thoughts. We can watch the picture of Shrimataji, and while watching the picture of Shrimataji, let's breathe in and breathe out slowly and deeply. ก่อนที่เราจะหลับตานะคะขอให้เรามองไปที่รูปของคุณแม่ศรีมาราจีก่อนค่ะการมองไปที่รูปของคุณแม่นะคะจะช่วยให้เราสามารถปล่อยวางความคิดได้ง่ายขึ้นสามารถทำให้เราเข้าสู่สภาวะจิตว่างและสามารถเข้าสู่สมาธิได้อย่างแท้จริงในลำดับต่อไปค่ะและในระหว่างที่เราดูรูปของคุณแม่นะคะขอให้เราหายใจเข้าและออกช้าๆลึกๆในระหว่างที่เราดูรูปของคุณแม่ด้วยพร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานนะคะด้วยความต้องการที่บริสุทธิ์ของเราเองว่าคุณแม่ข้าพเจ้าขอปล่อยวางความคิดทั้งหมดให้กับท่านคุณแม่ได้โปรดขจัดความคิดทั้งหมดออกไปคุณแม่ข้าพเจ้าขอถวายความคิดทั้งหมดให้กับท่าน If any thoughts are coming, just observe them, recognize and let it go. So let go. Don't force yourself to be thoughtless. แล้วถ้าเราพบว่าตัวเรายังมีความคิดเข้ามาอยู่นะคะเรายังมีความคิดอยู่ก็ขอแค่รับรู้และปล่อยมันไปค่ะไม่ต้องไปตามความคิดไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องพยายามสู้กับมันแค่รับรู้และปล่อยไปรับรู้และปล่อยวางรับรู้และปล่อยวางแบบนี้ความคิดจะค่อยๆลดลงและหายไปในที่สุดค่ะ Now we can close our eyes slowly and bring the attention inside. ขอให้เราค่อยๆหลับตาลงนะคะตั้งสติอยู่ที่ภายในตัวเรา In order to bring the balance within ourselves, in between our left and right channel,
Let's put our right hand on Mother Earth. เราจะเริ่มด้วยการสร้างความสมดุลให้กับช่องพลังงานให้กับระบบกายละเอียดของเราก่อนนะคะโดยการเริ่มต้นที่ช่องพลังงานฝั่งซ้ายมือซ้ายเปิดหงายไว้บนตักค่ะมือขวาวางไว้บนพระแม่ธรณีหรือชี้ลงไปที่พระแม่ธรณีถ้าเรานั่งเก้าอี้ค่ะ And here we humbly pray to Mother Kundalini. Oh Mother, kindly remove, take away all my negative emotions, all my impure desires, may absorb by Mother Earth. อธิษฐานถึงพระแม่ธรณีด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะคะว่าข้าแต่พระแม่ธรณีขอท่านได้โปรดช่วยดูดซับและชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีพลังที่ไม่ดีทั้งหมดอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหมดความต้องการที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหมดของข้าพเจ้าลงสู่พระแม่ธรณีด้วยเถิดขอท่านได้โปรดชำระล้างช่องพลังงานฝั่งซ้ายของข้าพเจ้าให้สะอาดบริสุทธิ์และสมดุลด้วยเถิดSo, who just arrived, you can close your eyes, and we are following the instructions of meditation, getting into the balance of energy. So, what you can do is you can open your both the hands on the lap, yeah, and you can close your eyes. So now we'll bring our right hand back on the lap and left hand towards the sky to clear out our right channel. ตอนนี้เราเปลี่ยนมาชำระล้างช่องพลังงานฝั่งขวานะคะวางมือขวาเปิดหงายไว้บนตักส่วนมือซ้ายงอข้อศอกขึ้นปลายนิ้วชี้ขึ้นเป็นบนท้องฟ้าอยู่ในระดับเหนือไหล่ค่ะ And again here we pray to the Mother Kundalini. Oh Mother, kindly purify our right channel. Mother, kindly purify our right channel. ขอให้เราตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณแม่ศรีมาตาจีที่อยู่ในรูปตรงหน้าเราก็ได้หรือระลึกถึงพลังกุณลินีซึ่งเป็นพลังแห่งพระแม่อันศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในตัวเราทุกคนก็ได้นะคะว่าคุณแม่ได้โปรดชำระล้างช่องพลังงานฝั่งขวาของข้าพเจ้าให้สะอาดบริสุทธิ์และสมดุลด้วยเถิดคุณแม่ได้โปรดชำระล้างช่องพลังงานฝั่งขวาของข้าพเจ้าให้สะอาดบริสุทธิ์และสมดุลด้วยเถิด
She is a subtle and divine energy. So here we pray that, Mother, you are doing everything. I am not doing anything. เนื่องจากช่องพลังงานฝั่งขวาเป็นช่องพลังงานแห่งการกระทำนะคะการที่เราจะปลดล็อกช่องพลังงานฝั่งขวาเราจะต้องระลึกไว้เสมอว่าแท้จริงแล้วเราไม่ได้เป็นผู้กระทำสิ่งใดทั้งสิ้นพลังศักดิ์สิทธิ์คือผู้กระทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสร้างความสมดุลให้ช่องพลังงานฝั่งขวาขอให้เราอธิษฐานว่าคุณแม่ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นผู้กระทำสิ่งใดทั้งสิ้นแท้จริงแล้วท่านคือผู้กระทำทุกสิ่งทุกอย่างคุณแม่ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นผู้กระทำสิ่งใดทั้งสิ้นท่านคือผู้กระทำทุกสิ่งทุกอย่าง Now we can bring both our hands on the lap and we'll put our right hand on the second chakra, on the left aspect of the second chakra, left side, on the lower abdomen, left side. ตอนนี้วางมือซ้ายกลับไปเปิดหงายไว้บนตักค่ะมือขวาวางไว้ที่บริเวณท้องน้อยฝั่งซ้ายของร่างกายค่ะบริเวณจักระที่2ฝั่งซ้ายค่ะ Significance of this chakra is pure knowledge. So we'll ask to Mother Kundalini that, Oh Mother, please establish the pure knowledge within us. คุณสมบัติของจักระนี้ก็คือความรู้ที่บริสุทธิ์แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นเพื่อที่จะเปิดจักระนี้นะคะเพื่อที่จะกระตุ้นจักระนี้ให้เปิดมากยิ่งขึ้นขอให้เราอธิษฐานว่าคุณแม่ได้โปรดสถาปนาความรู้ที่บริสุทธิ์แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดคุณแม่ได้โปรดสถาปนาความรู้ที่บริสุทธิ์แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด Now we'll uplift our right hand on the upper part of our abdomen, upper part of our stomach on the left side. ตอนนี้ขอให้เราเลื่อนมือขวามาที่บริเวณชายโครงฝั่งซ้ายของร่างกายค่ะ This is a center of mastery. So we'll again pray to Mother Kundalini. Oh Mother, with your love and grace, I am my own master. We'll pray with full heart and full confidence. Mother, I am my own master.
คุณสมบัติหลักของจักระนี้ก็คือการเป็นครูหรือการเป็นนายของตัวเองนะคะดังนั้นเพื่อที่จะปลุกเพื่อที่จะเปิดจักระนี้ให้เปิดออกมากยิ่งขึ้นขอให้เราทุกคนพร้อมใจกันอธิษฐานด้วยความมั่นใจในตัวเองว่าคุณแม่ด้วยความกรุณาของท่านข้าพเจ้าคือครูของตนเองอย่างแท้จริงคุณแม่ด้วยความกรุณาของท่านข้าพเจ้าคือครูของตนเองอย่างแท้จริงNow let's bring our right hand on the left heart, left side of our heart, and this is the center where our spirit resides. ตอนนี้ขอให้เราเลื่อนมือขวามาที่จักระหัวใจฝั่งซ้ายนะคะบริเวณทรวงอกเบื้องซ้ายของเราค่ะจักระนี้นะคะเป็นที่สถิตของตัวตนอันแท้จริงของมนุษย์ทุกคนนั่นก็คือจิตวิญญาณค่ะ And here again we'll pray with full confidence that, Oh Mother, I am the pure spirit. Mother, with your love and grace, I am the pure spirit. ขอให้เราอธิษฐานด้วยความมั่นใจกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพลังศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเราหรือกับคุณแม่สีมาตาจีก็ได้นะคะว่าคุณแม่ข้าพเจ้าไม่ใช่สิ่งใดทั้งสิ้นนอกจากจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์คุณแม่ข้าพเจ้ามิใช่สิ่งใดทั้งสิ้นนอกจากจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ Now slowly we'll put our right hand on left part of our neck, at the base of our neck. ตอนนี้เลื่อนมือขวามาจับที่บริเวณซอกคอฝั่งซ้ายนะคะหันหน้าไปทางขวาเล็กน้อยให้มือของเราจับถนัดค่ะ So if we're feeling any guilt, any kind of guilt, so let's pray to Mother Kundalini. Oh Mother, I have not done anything wrong. I am not guilty at all. With your love and grace, I am not guilty at all. จักระนี้ถูกทำลายเมื่อเรามีความรู้สึกผิดมีความรู้สึกที่ไม่ดีกับตัวเองสะสมอยู่ภายในดังนั้นเพื่อที่จะปลดล็อกจักระนี้เพื่อที่จะเปิดจักระนี้นะคะขอให้เราอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงพระแม่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในภายในตัวเราหรือคุณแม่สีมาตาจีก็ได้ค่ะว่าคุณแม่
ด้วยความรักและความเมตตากรุณาของท่านข้าพเจ้าไม่มีความผิดในสิ่งใดทั้งสิ้นคุณแม่ด้วยความรักและความกรุณาของท่านข้าพเจ้าไม่มีความผิดไม่มีความรู้สึกผิดในสิ่งใดทั้งสิ้นขอให้เราอธิษฐานด้วยความมั่นใจค่ะ Now we are going to put our right hand on the forehead and we can bend our head a little bit. ตอนนี้นะคะใช้มือขวาวางขวางทาบไปที่หน้าผากก้มศีรษะลงค่ะให้มือทาบกับหน้าผากได้แนบสนิท And this is a sixth center in our body and this controls our thought. This is a center which gives us thoughtless awareness state. นี่คือจักระที่ควบคุมความคิดของเรานะคะเมื่อพลังกุลนีสามารถผ่านจักระนี้ขึ้นไปได้ท่านจะมอบสภาวะแห่งจิตว่างคือสภาวะแห่งการมีสติรู้ที่ปราศจากความคิดให้กับเรา So here we are going to pray to Mother Kundalini. Oh Mother, I forgive everyone and I forgive myself. และเพื่อที่จะให้พลังสามารถผ่านจักระที่ 6 ขึ้นไปได้ค่ะเราต้องให้อภัยค่ะคุณแม่ข้าพเจ้าให้อภัยทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างและให้อภัยตนเองอย่างไม่มีเงื่อนไขคุณแม่ข้าพเจ้าให้อภัยทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างและให้อภัยตนเองอย่างไม่มีเงื่อนไขจะอธิษฐานซ้ำกี่ครั้งก็ได้นะคะ Now let's put our right hand on top of our head and we'll massage our head clockwise by rotating our hand clockwise. ตอนนี้ใช้ฝ่ามือขวากดแน่นๆลงบนกระหม่อมค่ะก้มศีรษะลงพร้อมกับนวดหนังศีรษะตามเข็มนาฬิกาทั้งหมด7 รอบแต่ละรอบให้อธิษฐานว่าคุณแม่ได้โปรดมอบการตระหนักรู้ในตนเองให้แก่ข้าพเจ้าคุณแม่ได้โปรดมอบการตระหนักรู้ในตนเองให้แก่ข้าพเจ้าหรือสำหรับคนที่ปฏิบัติมาสักระยะหนึ่งแล้วอธิษฐานได้ว่าคุณแม่ได้โปรดเปิดจักระที่7ของข้าพเจ้าออกให้มากยิ่งขึ้นด้วยเถิด And here we pray that Mother, please establish my self-realization. Mother, please establish my self-realization and connect me with the divine energy. คุณแม่ได้โปรดสถาปนาการตระหนักรู้ในตนเองของข้าพเจ้าให้แข็งแรงและมั่นคง
และขอให้การเชื่อมต่อระหว่างข้าพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แข็งแรงและมั่นคงยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดNow we can put our right hand back on the lap, both the hands open on the lap, and our attention on the top of our head. And let's try to be in silent meditation for a while. เสร็จแล้ววางมือขวากลับมาเปิดหงายไว้บนตักนะคะตอนนี้มือทั้งสองข้างเปิดหงายไว้บนตักตั้งสติเบาๆเหนือกระหม่อมค่ะขอให้เรานั่งสมาธิอยู่ในความเงียบสักครู่หนึ่งค่ะ
Now we are going to open our eyes slowly, and with this state of peaceful mind, we are going to watch the video of Srimataji. ขอให้เราค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ และด้วยสภาวะสมาธิเช่นนี้เราจะเข้าสมาธิต่อแต่ว่าลืมตาค่ะ แล้วเราจะดูวิดีโอคำสอนของคุณแม่สีมาราจีด้วยกันนะคะ เรายังคงเปิดมือทั้งสองข้างไว้บนตักตั้งสติเหนือกระหม่อมค่ะ That truth is what it is. We cannot conceptualize it with our human awareness. We cannot order it. We cannot manipulate it. We cannot organize it. It is what it is, has been and will be. And what is the truth? Truth is that we are surrounded, or we are penetrated, or we are nourished, looked after and loved by a very subtle energy, which is the energy that truth is what it is. We cannot conceptualize it with our human awareness. We cannot order it. We cannot manipulate it. We cannot organize it. It is what it is, has been and will be. And what is the truth? Truth is that we are surrounded, or we are penetrated, or we are nourished, looked after and loved by a very subtle energy, which is the energy of divine love. The second truth is that we are not this body, this mind, these conditionings, this ego, but we are the spirit. You don't have to accept what I'm saying blindly, because blind faith leads to fanaticism. But as scientists, you must keep your mind open and see for yourself what I'm saying. If it is so, honestly, you must accept it. We know so much through science about our civilization, our advancement. This is the advancement of a tree which has grown outside very much. But if we do not know our roots, we will be destroyed. So it is important to know about our roots. And this is what it is that I would say are our roots. As you can see, there are 7 centers within us. And these subtle centers are placed in the spinal cord and in the brain. These cater to our physical, mental, emotional, and spiritual needs. On the physical side, they manifest the energy for the use of our plexuses, which look after our physical problems. That is on the right side. This energy which is supplied by this yellow line, a subtle channel, we call it as the Pingala Nadi.
This supplies energy for our physical and mental actions. So this is the power of action within us, which also caters to the right sympathetic nervous system. The another channel you see on the left hand side is the channel by which we desire, put our energy to our desire. So this is the power of desire and looks after our emotions. This is the one which looks after our conditionings also. At the end of these two channels, they create two institutions. One on the right side crosses over, and the yellow balloon that you see is the ego, is the balloon of ego that we have. And the left-hand side one, which conditions our mind, is the balloon of superego. As we start growing in age, by the time we are 12 years of age, these two completely meet, and the soft bone in our head becomes completely calcified. Now there's third energy within us, which is in the center. And this central energy is the one which has made us human beings. And these centers are the milestones of our evolution. So now the last jumping is left out. It has reached up to the limbic area. Now, only thing is it has to break through the soft bone on the head and break through that, which is the actualization of baptism. Baptism is not an artificial thing. It is an actualization. But the energy that does it is, we call it sleeping energy, in the triangular bone called as sacrum. That means the Greeks knew that this is a sacred bone, that they called it sacrum. This energy has to rise and break through that fontanelle bone area and connect us to that subtle divine power which we have never felt during human awareness. Thus, we get connected to this divine power and we start feeling it on our fingertips. It's described in the Quran that at the time of resurrection, your hands will speak and they will give witness against you. That is, you start feeling your own centers. These are 5, 6 and 7 centers, and they indicate what's wrong with you, within yourself. What's the problem? Also, you can feel the cool breeze coming out of your head. Cool breeze of the Holy Ghost. Because this sleeping power, which is called as the Kundalini, Kundala means coils, is the power of pure desire within us. So now we have this kind of a mechanism within us existing. Now this is a living process of evolution. And we must understand that we don't pay for living process and we can't even explain it. Because when you take a small little seed and
put it in the Mother Earth, it germinates by itself, spontaneously. You don't pay to the Mother Earth anything. And when it germinates, it grows into a tree and produces thousands of seeds. So in that little seed, the map of all the things it was going to create is there. How it works, we never ask this question. We take all the things for granted. We don't even ask the question how this wonderful eye of ours is made like a camera. And that how we are programmed within ourselves like computers. You see, this is the color. You don't have to think about it, it's there. Through our sensory organs, how we find out things, we never question it. But to answer now all our questions, we have to become the divine computer. And that's why we have to be connected to the mains, I call them, as the people who are self-realized, the people who have got their spirit in their attention. When the attention is enlightened through this happening, then you can see the absolute truth. Like supposing you are holding on to a snake, and there's darkness, and somebody tells there is darkness. But you have got a snake in your hand. I can see it. You say, no, I think it is a rope. Now, if you put on the light, immediately that person will drop. In the same way, when the attention gets enlightened by the Spirit, the first nature, innate nature of the Spirit is that it manifests absolute truth. You immediately become so empowered that you give up all those habits which are destructive to your life. Immediately. I've seen people giving up drugs overnight in London. Alcoholism, all kinds of things. I was amazed the way it's working. It's your own power within you. It's just there. It's existing. There's no obligation of any kind. It's just one enlightened candle can enlighten another candle. That's how it works. Every religion has said that you seek yourself. So there was nothing wrong with all the prophets, incarnations, all the saints. They all said the same thing. But we have missed the point. Everything has become either money-oriented or is an intellectual probing. It is through intellectual probing you reach a point where you realize that you have not reached the reality. So what should we do? And this is a very great gift of modern times, which was promised long time back. It's described already in our Puranas that at the time, these modern times called as Kali Yuga, the Parama Chaitanya or this all-pervading power will become active. Means there is Kruta Yuga, it will become active. And through it, thousands of people will get their realization. Even in the Bible, they have said that it's quite a limited number. John has written in his revelation, it's quite a limited number, but we have already crossed that. And so many people have to become realized souls. It's very important today, and it's so easy. Sahaja. Saha is with, Ja is born. Born with you is the right to become
one with the divine, united with the divine, that is yoga. Yoga is nothing but to be united with that divine power. That's what our yoga is. All other things are subsidiary. This union brings forth new dimensions on our central nervous system. As an evolution, we always develop a new dimension. By this, you develop a new awareness of collective consciousness, by which you can feel other people, their centers. Sitting down here, you can feel the center of somebody who is dead. Even you can feel his centers and find out what he was. Was he a realized soul or not? You can find out about anybody, whether he was a realized soul or not, sitting down here. You have to just think about it, put your hands. If you are a realized soul, you can feel on your fingertips what is the problem. And somehow, if you know how to correct those problems, you get rid of your own diseases and the diseases of others, your own problems and the problems of others. First, you enter into a state of mind which we call as thoughtless awareness. When you cross this center of Agya, that is placed in the optic chiasma, you become thoughtlessly aware. You are aware, but there is no thought. What a blessing it is. Let's close our eyes for a while and be in meditation and absorb all the teachings from the video of Srimataji. ขอให้เราหลับตานะคะมือทั้งสองข้างเปิดหงายไว้บนตักตั้งสติเหนือกระหม่อมแล้วก็ตั้งใจซึมซับพลังไวเบรชั่นแล้วก็คำสอนจากวิดีโอของคุณแม่สักครู่หนึ่งค่ะ
So let us see if we feel the energy in our hands. You may be able to pay attention to the feeling in your hands and see if you can notice a slight difference between the right hand and the left hand. And then we will take a bit of time to explain again a bit of the theory and explaining the subtle body. So yeah, let's try and feel the energy passing in the palm of our hands. If the energy is awakened, as we did through the meditative process, it will rise along the central channel up to the top of the head, and then gradually we develop a new awareness of the vibration, of this sensation of the cool energy in the hands. So let's, as we end the meditation, let's feel the vibrations in our hands. See if you feel the right hand or left hand a bit cool in the palm, or a slight difference between the two channels of energy. If you don't mind, please turn around back to face Shimaraji photo. Thank you. ตอนนี้ตั้งสติที่มือความรู้สึกที่มือทั้งสองข้างนะคะลองตั้งสติดูสังเกตความรู้สึกในมือดูค่ะว่าเราสามารถรู้สึกถึงพลังอันละเอียดอ่อนของพลังกุลนีที่ตื่นขึ้นแล้วในตัวเราเมื่อเราผ่านกระบวนการนั่งสมาธิเมื่อสักครู่นี้ได้หรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าในกรณีที่เรามีความสมดุลข้างในดีเนี่ยค่ะมือทั้งสองข้างก็จะรู้สึกถึงลมเย็นอันละเอียดอ่อนขึ้นมาเบาๆจากฝ่ามือแล้วลองสังเกตให้ละเอียดอีกทีหนึ่งว่ามือทั้งสองข้างอาจจะรู้สึกไม่เหมือนกันก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับสภาวะแล้วก็ความสมดุลภายในของเราแต่ละคนค่ะ And let's try with our right hand. We can start with the right hand, a few centimeters above the head. You can place your right hand, on top of your head. ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเช็คที่เหนือศีรษะนะคะขอให้เราใช้มือขวาก่อนนะคะอังขึ้นไปเหนือศีรษะสูงสักนิดนึงนะคะลองใช้มือขวาสัมผัสดูมันจะเป็นลมที่ขึ้นมาจากกระหม่อมของเราไม่ใช่ลมแอร์ที่มาจากข้างบนนะคะลองตั้งสติตั้งใจสัมผัสถึงความรู้สึกที่ขึ้นมาจากกระหม่อมของเราดูด้วยมือขวาก่อนค่ะ So it's a subtle little column of air. Of course, the AC would be there, but this would come from the head. It takes a bit of practice to perceive that or feel the vibrations, but the bit of practice it's quite a distinct feeling of the energy flowing. You can try with your left hand. ตอนนี้ขอให้เราเปลี่ยนเป็นมือซ้ายนะคะยกมือซ้ายขึ้นอังเหนือศีรษะสูงนิดนึงค่ะ You may have a different perception depending on the condition of your subtle body. You may be using one side more than the other, so you have maybe more. You may be more sensitive with one hand than the other. ลองสังเกตดูนะคะว่าเรารู้สึกถึงลมที่ขึ้นมาจากกระหม่อมแล้วมาสัมผัสที่ฝ่ามือของเราได้หรือเปล่าโดยความรู้สึกในมือซ้ายและมือขวาอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะอย่างที่เรียนไปในตอนต้นว่ามันขึ้นอยู่กับความสมดุลของสภาวะภายในตัวเราข้างหนึ่งอาจจะรู้สึกเย็นข้างหนึ่งอาจจะรู้สึกอุ่นก็ได้หรือจะเย็นทั้งสองข้างหรืออุ่นทั้งสองข้างก็เป็นไปได้ทั้งหมดค่ะ So as we end this meditation, the meditation aspect of the session, we'll just show you how we typically raise the energy and complete the process of meditation. So we use both hands. When we meditated just now and did the process of awakening the energy, in a way the gesture we do is almost to reproduce that ascending movement and keeping the energy awakened there. So it's what we do at the beginning and at the end of the meditation. So we can do it together, and I show you if you're
doing it for the first time. เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการยกพลังกุนดาลินีนะคะซึ่งจะเป็นขั้นตอนที่เราจะทำทุกครั้งก่อนที่เราจะเข้าสมาธิและเราจะทำทุกครั้งเช่นกันหลังจากที่เราจบการนั่งสมาธิในแต่ละครั้งเดี๋ยวคุณบรรเพ็ญจะสาธิตให้ดูนะคะ So the left hand just raise along the center channel up to the top of the head, and the right hand will turn around. เวลาที่เรายกพลังนะคะมือซ้ายเราจะยกขึ้นตรงๆนะคะตั้งแต่บริเวณที่เรานั่งทับอยู่นะคะยกขึ้นตรงๆตามแนวกระดูกสันหลังส่วนมือขวาเราหมุนรอบมือซ้ายนะคะยกตามขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วเมื่อถึงกระหม่อมเราจะผูกปม1ครั้งค่ะสำหรับครั้งแรกผูกปมเหมือนเราผูกเชือกนะคะครั้งที่2ทำเหมือนกันมือซ้ายยกขึ้นเฉยๆมือขวาหมุนรอบมือซ้ายค่ะเมื่อถึงกระหม่อมเราผูกปมทั้งหมด2รอบผูก2รอบค่ะ So we tie a symbolic knot at the top of the head because we want that energy to remain awakened. We want to preserve that state of awakening. And then the second part is that we do like a semicircle around our body, like this, rainbow shape that is protecting our subtle body. สำหรับครั้งที่3นะคะเราก็จะทำเหมือนกันค่ะมือซ้ายยกขึ้นเฉยๆมือขวาหมุนรอบมือซ้ายนะคะแต่ว่าเราจะผูกปมทั้งหมด3ครั้งการผูกปมเป็นสัญลักษณ์ว่าเราขอให้พลังทั้งซ้ายทั้งขวาและกลางสถาปนาอยู่บนกระหม่อมของเราและหลังจากที่เรายกพลังแล้วนะคะเราจะจบด้วยการทำสิ่งที่เราเรียกว่าบันดันแปลว่า protection หรือว่าการปกป้องนะคะเราจะเริ่มต้นเราจะใช้มือขวานะคะเริ่มต้นที่สะโพกด้านซ้ายค่ะยกข้ามศีรษะกลับมาสุดอีกข้างหนึ่งแล้วยกกลับเราทำทั้งหมด7รอบนะคะไปกลับนับ1เราทำทั้งหมด7รอบไปกลับทั้งหมด7ครั้งค่ะ So we do 7 times because it's like 7 chakras. So we do it for each of the chakra. เราทำ7รอบเพราะว่าเรามีทั้งหมด7จักระเราขอให้พลังปกป้องเราทั้งหมด7จักระค่ะ So yeah, don't worry if you don't get it right the first time. It's something we keep practicing. สำหรับท่านที่เพิ่งมาครั้งแรกนะคะแล้วยังรู้สึกว่ายังงงอยู่ยังทำไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราจะทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะเราจะเป็นการ learning by doing ไปเรื่อยๆจนในที่สุดเราก็จะทำแบบว่าโดยอัตโนมัติเข้าเส้นเลือดไปเองโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะ So would like to take a few moments to explain a bit. In fact, Shramataji, the short excerpt that we selected for today is really a good summary of what I think we should remember. But let me repeat a bit and go over that a bit, the subtle body. So sorry if you can turn or just see again behind you. So เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะขยายความอีกนิดนึงจากที่คุณแม่สีมาดาจีสอนไปในวิดีโอเกี่ยวกับระบบกายละเอียดในร่างกายของเราช่องพลังทั้ง3แล้วก็จักระทั้ง7ของเราอีกครั้งนึงค่ะ we have it both on the TV screen and on the chart, but it's in Thai. We have some charts in English as well, but that's fine. So yeah, this is really a description of a subtle body, and it's actually quite important to understand that. And of course, each time we practice the meditation, we'll go over that. But it's a subtle, it's a chart that is quite useful to remember and memorize, over time. So essentially, it represents our subtle body, and it's composed of 3 channels of energy and 7 centers. ในชาร์ตข้างหน้าเรานะคะเป็นชาร์ตที่สรุปรวบรวมความรู้ของสหจิโยค่ะซึ่งจริงๆแล้วเป็นชาร์ตที่เราใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะเป็นชาร์ตที่เราจะกลับมาดูได้ตลอดชีวิตนะคะเป็นชาร์ตที่แสดงถึงระบบกายละเอียดข้างในของเราซึ่งรวบรวมทั้งหมด3ช่องพลังแล้วก็ทั้งหมด7จักระที่อยู่ในตัวเราค่ะ So this whole description is not something unique to Sahaja Yoga, but
in a way, the whole mechanism of the awakening of the Kundalini is quite special to Sahaja in the sense that the initiation or the starting point of our practice of Sahaja is essentially the awakening of that energy. So here, without going into too much detail, but it's a bit, in continuation to the meditation process where we place our hand on different chakras, we have this subtle body composed of the 3 channels, as I said, and the 7 chakras. So just in short, and for you to understand the importance of that balance, is that we have these channels, essentially the left side and the right side, that are channels of energy that give us the energy for our day-to-day activity, essentially. So the right side channel is the side of it's like the sun channel. It's in yellow in the sense that it's aligned with the light, the daytime, and it's the right side really relates to the right aspect of the sympathetic nervous system, and it gives us the energy for our action, for our physical and mental activity, for everything we do essentially normally during the day, everything that takes us towards the outer, the expression of our action when we're future oriented, everything that takes us towards the outside. It's an outward movement. ก็ข้อที่1นะคะสิ่งที่หัวใจสำคัญแล้วก็สิ่งที่ทำให้สหจโยคะพิเศษแตกต่างจากการนั่งสมาธิแบบอื่นก็คือการที่คุณแม่ศรีมาตาจีได้กรุณาปลุกพลังกุนดาลินีซึ่งเป็นพลังแห่งพระแม่อันศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในตัวมนุษย์ของทุกคนอยู่แล้วท่านสถิตอยู่ที่กระดูกศักดิ์สิทธิ์หรือบริเวณกระดูกกระเบนเหน็บของเรานะซึ่งก็คือกระดูกสามเหลี่ยมที่เห็นอยู่ในชาร์ตนะคะพลังกุนดาลินีคือพลังที่ขดทั้งหมด3รอบครึ่งนะคะที่อยู่ในกระดูกสามเหลี่ยมนี้เมื่อสักครู่ที่เรานั่งสมาธิแล้วเรานำสมาธิโดยการให้เราวางมือตามจุดต่างๆของร่างกายนั่นคือกระบวนการที่คุณแม่ศรีมาตาจีท่านกรุณาคิดค้นขึ้นเพื่อปลุกพลังกุนดาลินีให้ตื่นขึ้นจากบริเวณกระดูกสามเหลี่ยมนั้นขึ้นทะลุผ่านจักระต่างๆตามแนวกระดูกสันหลังจนกระทั่งจักระที่7ของเราเปิดออกซึ่งทำให้เราสามารถสัมผัสถึงลมเย็นหรือลมอุ่นเหนือกระหม่อมของเราได้นั่นเองค่ะนอกจากนี้ค่ะในร่างกายของเราเนี่ยระบบการเรียนของเรายังประกอบไปด้วยทั้งหมด3ช่องพลังเราเริ่มต้นด้วยช่องพลังงานสีเหลืองก่อนนะคะคือช่องพลังงานแห่งการกระทำช่องพลังงานแห่งพระอาทิตย์ช่องพลังงานแห่งอนาคตช่องพลังงานของการใช้ความคิดแล้วก็อีโก้ทั้งหมดเป็นพลังที่เราใช้ในการแสดงออกถึงการกระทำทั้งหมดของเราในชีวิตประจำวันค่ะการกระทำการคิดการวิเคราะห์การวางแผนการไปในอนาคตทั้งหมดการออกกำลังกายการใช้กิจกรรมทางกายภาพทั้งหมดคือช่องพลังงานฝั่งขวาค่ะส่วน Did you mention about the left side yet? Okay. Sorry. So the right side can also be out of balance in the sense that if we use too much the right side, we can become, like aggressive or hot temper. Basically, it can dry up, when we use too much of it. So it's important. The meditation process helps us keep that in check, in balance. The opposite is the left side channel. Opposite in the sense that it's quite different. The energy of the left side is the emotions, gives us the energy for our emotions, our intuition. It's more related to the moon channel, so the night, everything more an inward movement. And in the same way, if it's out of balance, we may be overwhelmed by our emotions or something that has happened in our life, in our past, for example, may be really still dominating, our present and having an impact on the way we lead our life. ค่ะแล้วปัญหาเกิดขึ้นปัญหาของเราคืออะไรคะมนุษย์นะคะมนุษย์เก่งมากที่จะทำลายตัวเองและพาตัวเองออกไปจากสมดุลช่องพลังงานฝั่งขวาเมื่อเราใช้มันมากเกินไปนะคะ
ทำงานมากเกินไปคิดมากเกินไปวิเคราะห์มากเกินไปวางแผนมากเกินไปหรือแม้กระทั่งออกกำลังกายมากเกินไปหรือพูดมากเกินไปก็ตามทำให้ช่องพลังงานฝั่งขวาของเราเสียสมดุลมันทำให้เรากลายเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่แห้งแล้งอะค่ะแล้วก็ละเลยอารมณ์ความรู้สึกของเราอาจจะทำให้เรานอนไม่หลับทำให้เราอารมณ์ร้อนทำให้เรากลายเป็นคนที่อีโก้จัดไม่ฟังใครนะคะในทางตรงกันข้ามนะช่องพลังงานฝั่งซ้ายซึ่งมีอยู่แล้วในตัวมนุษย์ทุกคนเช่นเดียวกันเป็นช่องพลังงานแห่งอารมณ์ความรู้สึกและความต้องการทั้งหมดเป็นช่องพลังงานแห่งกลางคืนเป็นช่องพลังงานแห่งพระจันทร์เป็นช่องพลังงานแห่งอดีตและเงื่อนไขทั้งหมดที่เราสะสมมานี่ช่องพลังงานนี้ก็เช่นกันถ้าเกิดว่ามันขาดสมดุลมันเสียสมดุลเราหมกมุ่นกับอารมณ์เรากลายเป็นทาสของอารมณ์มากเกินไปหรือว่าเรายังตกอยู่ในอดีตเราไม่สามารถที่จะมีความสุขอยู่ในปัจจุบันได้จริงๆค่ะเราใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันแต่ความคิดหรือผลกระทบต่างๆบาดแผลต่างๆในอดีตมันยังส่งผลกับเราอยู่ทำให้เราไม่สามารถมีความสุขอยู่ในปัจจุบันนั่นเป็นสัญญาณว่าเรามีช่องพลังงานฝั่งซ้ายที่เราขาดสมดุลนะคะเราจะเป็นคนที่เราอาจจะซึมเศร้าก็ได้เราอาจจะเป็นคนที่ตกเป็นทาสของอารมณ์ไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เลยเป็นต้นหรือว่ายังคงตกอยู่ในอดีตอยู่ตกยังอยู่ในอิทธิพลด้านลบของอดีตทำให้ไม่สามารถมีความสุขในปัจจุบันได้ค่ะนี่ก็คือสัญญาณว่าเราใช้ช่องพลังงานฝั่งซ้ายมากเกินไปทำให้ขาดสมดุลซึ่งความไม่สมดุลในทั้งซ้ายและขวาสามารถเกิดขึ้นกับเราได้อยู่ตลอดเวลาค่ะ And so the channels of energy also have extension in the hand. That's why if we are using one side, we have an excess of energy on one side or the other, then our perception in the hand may be different. So, for example, if we're really hyperactive, using a lot of our right side, the sun channel, and working a lot, thinking a lot, planning always a lot, and being stressed. So typically, our right hand may be warmer. On the opposite, in case we're at a certain time of our life when we feel, a bit sad or depressed, then the left hand may be warmer. So that's how, basically, through the meditation process, we can understand the conditions of our subtle body, and by simple techniques of meditation and simple technique by which we use also the elements, like the water to cool down the fire. We may be suggesting, simple technique like foot soaking, but we won't go into the techniques just yet. I think we'll take a few moments to explain a bit more about the subtle body and then also about how to meditate, if you want to try at home. I just wanted to continue a little bit about the channels with the explanation about what you can see here, the little balloons. So essentially the right side ends in the left part of the head, and the left side channel ends in the right part of the head, and this is quite well known in in medicine. This is our subtle body, and it crosses at the level of the optic chiasma, and so this is of course nothing new, and it's in parallel with our physical body. So, but the action of our right side, of all the result of our right side, of all our action, create what we call here a balloon, which is more or less full, but it's what we call the ego also in psychology. It's essentially all your identifications, everything the product of all your action, and you feel this is what you identify yourself with. So it's the ego. Then the left side, or maybe Okay. ก็อย่างที่เรียนไปค่ะว่ามนุษย์เก่งมากที่จะทำลายตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะจริงๆแล้วเราก่อนที่เราจะมาปฏิบัติสหจโยคะก่อนที่เราที่7จะเปิดออกในวันนี้ค่ะเราอาจจะใช้ชีวิตแบบที่เราทำลายตัวเองมาตลอดเรามีความไม่สมดุลมาตลอดแต่ว่าเราไม่รู้ตัวถูกไหมคะ
แต่สิ่งที่สหจโยคะพิเศษและแตกต่างและมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อเราก็คือว่าสหจโยคะทำให้เรารู้สึกได้จริงๆไม่ใช่แค่ด้วยการคิดด้วยสมองไม่ใช่ด้วยการวิเคราะห์ว่าฉันเป็นแบบนี้ฝั่งซ้ายฉันต้องแย่หรือฝั่งขวาฉันต้องไม่สมดุลไม่ใช่ค่ะแต่ด้วยการตื่นขึ้นของพลังกุนดาลินีแล้วก็การปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอต่อไปเนี่ยค่ะจะทำให้เราสามารถรู้ได้จริงๆด้วยพลังงานในมือเลยอย่างที่คุณเพนบอกว่าถ้าเราใช้ฝั่งขวามากเกินไปฝั่งขวาเราเสียสมดุลมือขวาเราจะรู้สึกอุ่นหรือร้อนหรือว่าหนักแต่ถ้าในทางตรงกันข้ามถ้าเราใช้พลังงานฝั่งซ้ายมากเกินไปหรือว่าไม่สมดุลเนี่ยมือซ้ายเราจะรู้สึกอุ่นร้อนแล้วก็หนักเราจะรู้สึกได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องใช้สมองคิดเลยและที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่รู้การรู้นี่คือการตระหนักรู้ในตัวเองในเบื้องต้นถูกไหมคะเพราะเราจะรู้ตัวเองว่าจริงๆแล้วเรามีปัญหาอะไรข้างในแล้วเราต้องทำกันบ้านอะไรต่อนี่คือการตระหนักรู้ในตัวเองในเบื้องต้นแต่ไม่ใช่แค่รู้ค่ะสหจโยคะยังมีวิธีการยังมีเทคนิคต่างๆที่ทำให้เราสามารถชำระล้างระบบการละเอียดของเราทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาที่ไม่สมดุลจนกระทั่งทำให้เรากลับมาอยู่ในช่องพลังงานตรงกลางหรือว่าทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าบอกได้อย่างอัตโนมัติแต่ว่าในวันนี้เราจะไม่ลงลึกในเรื่องของเทคนิคในการปรับสมดุลนะคะเราจะใช้เวลาอีกสักนิดนึงในการขยายความเรื่องระบบการละเอียดต่อสำหรับขออนุญาตนำไปที่บริเวณหน้าผากของเรานะคะบริเวณที่ปรากฏเป็นบอลลูนสีเหลืองแล้วก็บอลลูนสีฟ้าที่อยู่ในชาร์ตค่ะสำหรับบอลลูนสีเหลืองคืออีโก้หรืออัตตาของเรานะเรารู้จักกันดีอัตตาหรืออีโก้คือสถานีปลายทางของช่องพลังงานฝั่งขวาซึ่งจะไขว้ที่หน้าผากมาปรากฏที่ขมับซ้ายอีโก้บอลลูนสีเหลืองจะอยู่ที่ขมับซ้ายของร่างกายสำหรับบอลลูนสีฟ้านะคะคือสถานีปลายทางของช่องพลังงานฝั่งซ้ายซึ่งไขว้ที่บริเวณหน้าผากแล้วมาปรากฏที่บริเวณขมับขวาของเราช่องพลังงานทั้งสองข้างจะไขว้กันที่บริเวณกระหม่อมบริเวณหน้าผากของเราเพราะฉะนั้นบอลลูนสีเหลืองจะเป็นช่องพลังงานฝั่งขวาแต่บอลลูนสีฟ้าจะเป็นช่องพลังงานฝั่งซ้ายสำหรับบอลลูนสีเหลืองก็คืออัตตาอีโก้ของเรานั่นเองก็อันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าอีโก้คืออะไรอีโก้คือการยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกูทั้งหลายการที่เรายึดติดกับตัวตนนั้นจอมปลอมทั้งหลายของเราภายนอกทั้งหมดของเราก็คืออีโก้หรือว่าอัตตาทั้งสิ้นค่ะสำหรับสำหรับบอลลูนสีฟ้านะคะจะเป็นเรื่องของเงื่อนไขค่ะเป็นมันจะไขว้มาที่บริเวณขมับขวาค่ะโอเค So long translation. So left side, the opposite is the emotions. คุณเพนเอาไมค์ใกล้ Oh, sorry. The left side is the the moon channel, the emotions that we're saying. So also the result of that, in a way, the exhaust, the energy that results of that of that process also creates what we call the conditionings or the superego. And essentially, normally these two balloons are, in any normal, I wouldn't say normal, but someone who doesn't practice meditation and doesn't have the yoga, the union, these actually are blown out, and it's like creating, it's blocking, the energy to pass. So basically, we are there as our identity with our conditionings from the result of all our upbringing and our education and different conditions, and creates all our conditioning, and then we have the ego. So normally we are limited there, and we think this is our identity, but the process of self-realization is precisely helping us open that and know that in fact we are more than what we think we are in terms of identifications of profession, nationality, and so on, because the process of self-realization is essentially bringing the spirit which is in our heart to our awareness, and so we can seek something that is beyond, and we are trying to establish really that connection, that yoga. ค่ะก็บอลลูนสีฟ้าและสีเหลืองเนี่ยมันคือศัตรูตัวร้ายทั้งสองของเรานะคะก่อนที่จักรที่7จะเปิดออกก่อนที่เราจะเข้าสู่สหจโยคะค่ะเครื่องมือเดียวที่มนุษย์รู้จักเครื่องมือสูงสุดที่มนุษย์รู้จักแล้วก็ใช้ในการนำทางชีวิตก็คือสมองถูกไหมคะเราใช้ชีวิตด้วยความคิดค่ะถ้าไม่มาจากอัตตาก็มาจากเงื่อนไขเราใช้ชีวิตด้วยความคิดแล้วเราคิดว่าความคิดนั้นมันคือที่สุดแล้วแต่จากประสบการณ์ทุกคนก็คงทราบดีว่าเราพบอยู่บ่อยๆว่าเราคิดผิดค่ะเราคิดผิดเลือกผิด
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าที่ถูกมันคืออะไรจนกระทั่งเราผิดพลาดไปแล้วแต่ด้วยการตื่นขึ้นของพลังกุลเลนีด้วยวิธีการของศาสตร์โยคะค่ะทำให้เราสามารถปลดล็อกความคิดได้เราสามารถศาสตร์โยคะมอบมิติใหม่ของประสาทสัมผัสให้เราได้คือนอกจากสมองเนี่ยคุณแม่ศรีมารจีทำให้จักระที่ 7ของเราเปิดออกแล้วเราสามารถเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยการที่จักระที่ 7ของเรานั้นเปิดออกเพราะฉะนั้นเราจะไปเหนือความคิดโลกของเราจะเปลี่ยนไปโลกทัศน์ของเราจะขยายขอบเขตออกไปคุณแม่ศรีมารจีทำให้เราสามารถรู้ว่าความจริงอันสมบูรณ์คืออะไรความถูกต้องที่แท้จริงคืออะไรโดยที่เราสามารถค่อยๆเรียนรู้ที่จะยกระดับจิตใจยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองขึ้นไปอยู่เหนือบอลลูนทั้งสองก้อนนี้ได้ค่ะทำให้เราสามารถขึ้นไปอยู่เหนือความคิดทั้งหมดทำให้เราอยู่เหนืออดีตแล้วก็อนาคตได้สามารถทำให้เราเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สามารถรับรู้เข้าใจความจริงอันสมบูรณ์ที่ถูกต้องอย่างสมบูรณ์แบบได้จริงๆแล้วก็อยู่ในปัจจุบันอย่างแท้จริงด้วยค่ะ So yeah, there are simple techniques to cleanse and to rebalance the flow of energy between the right side and the left side. And as we used at the beginning of the meditation today, simply to balance using the elements. So as you, if you want to practice further Sahaja Yoga, we would recommend that you try and meditate at home, and you can use these simple techniques. We'll explain also a bit how to meditate at home. But if you can recall that, essentially for the right side, which is the sun channel, the heat, if you feel too much, if you feel very restless, hyperactive, then simply during the meditation, you can just use the air, you pray to the air element to cool down this excess of fire. And so we meditate for a little while at the beginning to rebalance. We use we can lift our left hand like that above our shoulder just to open that, channel and use the air to cool down the right side. And for the opposite, for the left side is, I think we also did it at the beginning of the meditation. We use the earth element to rebalance, the excess of energy on the left side, which is more the moon channel, as we said, the emotions, the past. And so we use the earth to cleanse the excess of energy or excess of or any negativity on the left side. So you can place our right hand on the earth for a little while as we start to meditate, to rebalance, center ourselves. ค่ะเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเรามีความไม่สมดุลในช่องพลังงานนะคะเรายังมีวิธีการที่เราจะช่วยสร้างความสมดุลให้กับระบบกายละเอียดทำให้เราสามารถกลับมาอยู่ในสมดุลได้อย่างง่ายๆอย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อเราจักระที่ 7ของเราเปิดออกแล้วเนี่ยเรามีการเชื่อมต่อกับพลังศักดิ์สิทธิ์แล้วเรายังมีการเชื่อมต่อกับธาตุทั้ง5ด้วยเมื่อเรามีการเชื่อมต่อแล้วเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากธาตุทั้ง5ในการสร้างความสมดุลให้กับระบบกายละเอียดของเราได้นะคะซึ่งสิ่งนี้ไม่อาจเกิดขึ้นได้ก่อนการได้รับการตระหนักรู้ในตัวเองนะคะเพราะว่าเรายังไม่มีการเชื่อมต่อกับพลังศักดิ์สิทธิ์ค่ะสำหรับกรณีที่เรามีความไม่สมดุลในช่องพลังงานฝั่งขวาเราจะอย่างที่เรียนไปเราจะรู้สึกว่ามือขวาเราอุ่นร้อนหนักหรือว่าชาหรือยังไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นก็ได้นะคะในเบื้องต้นเราจะรู้สึกว่าเราขาดสมาธิเราไม่สามารถจดจ่อกับอะไรนานๆได้เราเป็นเหมือนกับเป็น hyperactive นะคะสมาธิสั้นไม่สามารถจดจ่อหรือรู้สึกว่าอารมณ์ร้อนใจร้อนแล้วก็รู้สึกเครียดรู้สึกกังวลรู้สึกกระวนกระวายอยู่ตลอดเวลานอนไม่หลับอะไรพวกนี้ก็เป็นสัญญาณว่าช่องพลังงานฝั่งขวาของเราไม่สมดุลวิธีการง่ายๆนะคะในการนั่งสมาธิก็คือเราเคลียร์มือไหนเราใช้มือนั้นวางเปิดหงายไว้บนตักเป็นสัญลักษณ์ว่าเราต้องการขอการชำระล้างและความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มือขวาเปิดหงายไว้บนตักมือซ้ายยกขึ้นแบบนี้ค่ะเหมือนที่แสดงอยู่ในรูปเลยนะคะงอข้อศอกขึ้นนะคะระดับอยู่เหนือไหล่การทำแบบนี้คือการใช้อากาศธาตุในการช่วยสร้างความสมดุลลดไฟที่มันมากเกินไปในช่องพลังงานฝั่งขวาโดยใช้อากาศธาตุที่เข้ามาในมือซ้ายของเราค่ะในทางตรงกันข้ามนะคะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราซึมเศร้าเราอารมณ์ไม่ดีเราตกเป็นทาสของอารมณ์เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้หรือว่าเรารู้สึกเฉื่อยชานอนเท่าไหร่ก็ไม่พอหรือรู้สึกว่าอดีตมันรบกวนเรามากๆเนี่ยค่ะก็แปลว่าช่องพลังงานฝั่งซ้ายของเราไม่สมดุล
เราก็จะอย่างที่เรียนไปเราต้องการชำระล้างมือไหนเราใช้มือนั้นวางบนตักเมื่อเราต้องการชำระล้างมือซ้ายระวางมือซ้ายเปิดหงายไว้บนตักเป็นสัญลักษณ์ว่าเราขอความช่วยเหลือขอการชำระล้างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่สำหรับช่องพลังงานฝั่งซ้ายเราจะใช้ธาตุดินหรือว่าขอให้พระแม่ธรณีช่วยเราเพราะฉะนั้นมือซ้ายเปิดหงายไว้บนตักมือขวาวางทาบลงไปบนพระแม่ธรณีถ้าเรานั่งที่พื้นนะคะหรือถ้าเรานั่งเก้าอี้ก็คือชี้ลงไปที่พื้นก็ได้เราจะขอให้พระแม่ธรณีหรือว่าธาตุดินช่วยชำระล้างช่องพลังงานฝั่งซ้ายที่มันดำเกินไปมืดเกินไปหนักเกินไปให้ค่อยๆสะอาดขึ้นพระแม่ธรณีจะช่วยชำระล้างสิ่งไม่ดีพลังไม่ดีในช่องพลังงานฝั่งซ้ายของเราออกไปทำให้เราสามารถกลับเข้ามาสู่สมดุลอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของเราก็จะกลับเข้ามาสู่ความเบิกบานผ่องใสได้อีกครั้งหนึ่งค่ะOkay, but if that's even a bit complicated for you or you don't remember, that's also fine. You try. What we would really encourage you is just to try meditate. So essentially, the practice of Sahaja Yoga, it has several aspects of it, and there is a personal, individual practice. It's of course all up to you if you are keen to find out more. But we know from experience that it's really extremely beneficial, and within just a few days of practice, you can feel a difference. You can feel more balanced. You can feel more peaceful. So. There's this personal aspect of the individual practice and also the group, the collective practice. If you can join our sessions, a few times, ideally every week. But part of that personal practice is the meditation. So in a few words, let me just explain a bit how you could practice on your own. ค่ะก็บางคนพอฟังแล้วก็อาจจะรู้สึกงงสับสนจำไม่ได้ทำไม่ถูกไม่เป็นไรเลยนะคะนี่คือการ learning by doing นะคะขอแค่ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอมาเข้ากลุ่มมานั่งสมาธิกับกลุ่มเราจะค่อยๆทำได้ค่อยๆจำได้เองในที่สุดนะคะไม่ต้องกังวลแล้วว่าอย่างที่เราเรียนไปว่าคุณแม่ศรีมาราจีได้มอบการตระหนักรู้ให้กับเราแล้วพลังตื่นแล้วเรามีเทียนเล่มเล็กๆอยู่แล้วในตัวเราแต่มันอยู่ที่เราแล้วหลังจากนี้เราจะเลือกยังไงเราเลือกที่จะปล่อยให้เทียนเล่มนี้มันดับไปหรือว่าเราเลือกที่จะทำให้เทียนเล่มนี้มันส่องแสงสว่างมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ค่อยๆเติบโตยิ่งขึ้นเรื่อยๆทางจิตวิญญาณนี่อยู่ที่เราแล้วค่ะว่าเราจะเลือกอะไรแต่สำหรับคนที่เลือกที่จะไปต่อนะคะก็เราขอแนะนำจริงๆว่าขอให้เราทั้งมานั่งสมาธิที่กลุ่มแบบนี้รวมทั้งออนไลน์ด้วยนะคะเราจะมีการนั่งสมาธิร่วมกันแบบออนไลน์ด้วยและรวมทั้งการไปปฏิบัติเองแบบเดี่ยวๆคนเดียวที่บ้านด้วยก็ขอให้เราคิดซะว่าเรากำลังหยอดกระปุกอะค่ะอย่าไปดูถูกเงินน้อยนะคะ5 บาท10 บาท50 สตางค์บาทเดียวค่อยๆทำไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเงินกระปุกออมสินมันก็จะเต็มเองได้ในที่สุดนะคะความสม่ำเสมอแล้วก็วินัยในการปฏิบัติแล้วก็ความตั้งใจความต้องการที่จะเติบโตก้าวหน้าต่อไปเป็นหัวใจสำคัญที่เราจะสามารถไปต่อแล้วก็ก้าวหน้าต่อได้ค่ะเดี๋ยวคุณน้ำเพญจะขออธิบายวิธีการนั่งสมาธิง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ Well, really meditation is not an activity as we've tried to explain in our session. It's really a state of being. And so the only thing is that we can try to make a more conducive environment. We prepare ourselves for the meditation. But meditation in our practice in Sahaja Yoga is really thoughtless awareness. It's that state that you reach where you are above the thoughts, where you are able to not to be bombarded by your thoughts, not to be controlled by your thoughts, but precisely when you are one and you're in the present moment. So to reach that state, we encourage you to practice meditation, ideally, every day if you can find or create that space for you to meditate 15-20 minutes a day. And you don't need to do much. If you can remember the process that we did to raise the energy and then give yourself a bandhan, it's just to create the energy level where you can meditate. And then simply keep your hands open on your lap, and you can close your eyes. You don't need to redo the whole process, but simply
try to reach that state of thoughtless awareness. You close your eyes and keep your attention on top of your head, and just remain in silence for 10-15 minutes. สำหรับการนั่งสมาธิด้วยตัวเองที่บ้านนะคะขออธิบายก่อนว่าคำว่าสมาธิในศาสตร์โยคะไม่ใช่แค่กิจกรรมไม่ใช่แค่การที่เราลุกขึ้นมานั่งหลับตาแต่ว่าสมาธิจริงๆแล้วคือสภาวะของจิตคือทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิอะค่ะขอให้เราตั้งจิตอธิษฐานด้วยความต้องการจริงๆว่าขอให้คุณแม่ขอให้พลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวเราอะค่ะประทานสภาวะจิตว่างให้กับเราจริงๆไม่ใช่แค่สักแต่ว่าลุกขึ้นมานั่งแล้วหลับตาเฉยๆขอให้เราเข้าสู่จิตว่างได้จริงๆสภาวะจิตว่างหรือสติรู้ที่ปราศจากความคิดเป็นสภาวะสมาธิที่เบื้องต้นที่สุดนะคะซึ่งเราทุกคนควรจะสามารถเข้าถึงได้ถ้าเราต้องการที่จะเติบโตก้าวหน้าต่อไปในทางจิตวิญญาณของเราง่ายๆก็คือเราเริ่มต้นด้วยการเราขอแนะนำให้นั่งสมาธิวันละ2 ครั้งนะคะตอนเช้าตรู่เมื่อหลังจากที่เราตื่นนอนเป็นกิจกรรมแรกที่เราทำหลังจากที่เราตื่นนอนและตอนเย็นหลังเป็นกิจกรรมสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้านอนค่ะโดยที่ไม่จำเป็นต้องทวนกระบวนการทั้งหมดทำตามกระบวนการทุกอย่างที่เราทำในวันนี้ทุกอย่างที่เราทำในวันนี้คือกระบวนการในการเปิดจักระที่7นะคะเมื่อเรากลับไปนั่งสมาธิที่บ้านเนี่ยเราแนะนำให้นั่งในที่สงบที่เหมาะสมกับการนั่งสมาธิจริงๆนะไม่เป็นที่ในห้องนอนของเราก็ได้ค่ะแล้วก็ยกพลังแล้วก็ทำบันดาลอย่างที่เราแสดงให้ดูไปหลังจากนั้นก็คือเปิดมือทั้งสองข้างหงายไว้บนตักตั้งสติเบาๆเหนือกระหม่อมขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยความต้องการจริงๆว่าขอให้เราเข้าสู่สภาวะจิตว่างไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานไม่ต้องทำเป็นชั่วโมงตอนเช้าก็อาจจะ10 นาที15 นาทีก็ได้แต่ถ้าตอนเย็นเรามีเวลามากกว่านั้นก็ทำนานกว่านั้นสักหน่อยก็ได้ค่ะSo there are two things or two or three things that will help you meditate maybe more peacefully and really more effectively. So essentially it's the timing. If you can really meditate, ideally it's almost the first thing you do in your day before you get busy when you wake up, because it's precisely this transition between the daytime, the nighttime. It's like if you do it at the beginning of the day, then things will your day may be better, you are more balanced, and so early morning it's very conducive before your mind is too active, and also if you can try, if you have time also at the in the evening just before you sleep, so you'll feel that the quality of your sleep will also improve. So the timing is one element. Then the second thing is to find the right space, or you can see at home if you have a little corner or in your bedroom, wherever you find it's conducive, where you feel there's not too much distraction. It's a private area, so you can find the right spot as well. And then one more tip is if you want to try, we have photographs of Srimataji, the founder of Sahaja Yoga. So this is something for you to try. You don't have to believe us, or if you don't feel like yet, you can also meditate without to start with and then see the difference later. But we know from experience that the photograph of Srimataji emits a lot of vibrations. If you are lucky to live in a very natural outdoor space with the nature very much intact, then maybe the vibrations already are very strong in your surrounding. But in the middle of the city, in Bangkok, we feel that really using the photograph of Srimataji, her photograph emits lots of energy, and of the same nature of the Kundalini energy. So if you want, you take we distribute these photographs. So you place the Srimataji's photograph somewhere, and then you can just meditate in front of the photograph. You can use it in a way, because Srimataji herself says that use me as a soap. Try it with your open mind, and if at the beginning of the meditation even you can use the red dot to calm your mind, to focus your attention on one spot,
And that was also from the start of Sahaja Mataji had really suggested that you find a spot or somewhere to just visually place your eyesight and then just focus. It helps us enter into the present moment. So that's one more thing that can help you reach that state of thoughtless awareness where we are, that mental silence. โอเคก็เทคนิคในการนั่งสมาธินะคะต่อไปก็คืออย่างที่เรียนไปเวลาในการนั่งสมาธิก็สำคัญเช่นกันก็คืออย่างที่เรียนไปว่าแนะนำจริงๆให้นั่งวันละ2 ครั้งครั้งแรกก็คือตอนเช้าหลังจากที่ตื่นนอนมันก็เหมือนกับว่าเราตั้งศูนย์ถ่วงล้อตัวเองอะค่ะทำให้เรามีสภาพเครื่องยนต์ที่แข็งแรงสมดุลที่สุดเพื่อที่จะพร้อมเผชิญกับชีวิตประจำวันเพราะว่าในชีวิตประจำวันเราต้องเจอความท้าทายต่างๆที่ทำให้เราออกนอกสมดุลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการนั่งสมาธิเป็นสิ่งแรกในตอนเช้ามันทำให้เราอยู่ในความสงบอยู่ในความสมดุลแล้วทำให้ชีวิตประจำวันของเราอาจจะง่ายมากขึ้นเจออะไรก็ตามที่เข้ามาท้าทายก็สามารถผ่านมันไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกครั้งหนึ่งที่แนะนำก็คือก่อนเข้านอนเพราะว่าแน่นอนว่าหลังจากที่เราไปเผชิญชีวิตมาทั้งวันแล้วเราย่อมมีความไม่สมดุลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นตกค้างอยู่เพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิก่อนนอนก็จะเป็นการช่วยใช้เทคนิคในการเคลียร์ง่ายๆอย่างที่เราสอนไปค่ะในการเคลียร์ช่องซ้ายช่องขวาง่ายๆอย่างที่เราบอกไปแล้วก็หลับตาแล้วก็เข้าสมาธิอยู่ในจิตว่างอีกสักครู่หนึ่งก็จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะกลับเข้ามาสู่ความสมดุลคุณภาพในการนอนของเราก็จะดีขึ้นแล้วก็จะนอนหลับได้สนิทมากขึ้นลึกมากขึ้นแล้วทำให้เราสามารถตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่เพื่อนั่งสมาธิในตอนเช้าต่อไปได้ง่ายขึ้นค่ะและอีกอย่างที่เราจะขอแนะนำก็คือว่าการนั่งสมาธิโดยการใช้รูปของคุณแม่ศรีมาดาจีค่ะรูปของคุณแม่ศรีมาดาจีมีพลังอำนาจมี vibration ในการช่วยยกระดับจิตวิญญาณของเราจริงๆมีพลังอำนาจในการทำให้เราสามารถเข้าสู่จิตว่างได้จริงๆมีพลังอำนาจในการชำระล้างระบบกายละเอียดแล้วก็ความคิดของเราให้สงบลงได้จริงๆนะคะซึ่งอย่างที่คุณแม่ได้กล่าวไปในวิดีโอว่าท่านไม่ได้ต้องการให้เราเชื่อแบบงมงายแต่อยากให้เราพิสูจน์ด้วยทัศนคติที่เปิดกว้างของนักวิทยาศาสตร์ลองทดลองด้วยตัวเองดูค่ะว่าระหว่างการนั่งสมาธิแบบใช้รูปของคุณแม่กับไม่ใช้รูปมันมีความแตกต่างกันอย่างไรแล้วลองทดลองด้วยตัวเองดูแต่จากประสบการณ์ของพวกเราทุกคนนะคะไม่มีใครเลยเป็นข้อยกเว้นก็คือการนั่งสมาธิด้วยรูปของคุณแม่ช่วยได้มากจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาวะแวดล้อมซึ่งอาจจะไม่ได้สมดุลแบบนี้ไม่ได้มีพลังงานที่ดีแบบในเซ็นเตอร์แบบนี้ค่ะก็ถ้าเกิดว่าเราโชคดีได้ใจชีวิตใกล้ชิดธรรมชาตินะคะพลังงานก็อาจจะดีอยู่แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ชีวิตในเมืองแบบพวกเราก็มักไม่ค่อยพบเพราะฉะนั้นการใช้รูปของคุณแม่มีส่วนช่วยอย่างยิ่งในการยกระดับคุณภาพของการนั่งสมาธิทำให้เราสามารถเข้าสู่จิตว่างจิตที่เป็นสมาธิได้จริงๆได้ง่ายขึ้นค่ะ And so lastly, if we don't want it to be complicated for you, just set up your little meditation corner. If you have a candle, it's also good because the firepower, it's like, in a room, if you have lit a candle, it will absorb, for example, the smoke or the bad smell or anything. And at the level of the energy as well, it's actually a very cleansing process. So you have a candle, it's also good to bring the light there, and so, but that's really not really compulsory. Just try and see. You don't need to do much meditation, as we keep emphasizing. It's really a state of being. There's no ritual as such. It's just your desire. Try really, if you meditate, you want to achieve that state of bliss, of peace within. So just have your desire that guides the process. And at the most, if you feel very agitated, restless and all, you can place your right hand on your forehead just to forgive, to calm your mind. And then, you can keep your right hand also on top of your head for a little while, just to open that and desire the awakening, essentially the opening of the seventh chakra. So there's nothing much, you don't need to remember much, but just use your desire, your pure desire to grow and to have this energy rise. If that energy rises, it will really rebalance the subtle body, nourish the chakras, and little by little all these fundamental qualities will manifest more. So I would say that's all. Just try. It's really like your
embarking on a little journey. Give yourself, a few weeks to try it. We know that it's really working quite amazingly well, but just see if it's something valuable and beneficial for you. แล้วก็อีกนิดนึงถ้าเป็นไปได้ลองทดลองอีกข้อหนึ่งนอกจากการใช้รูปของคุณแม่สีมาดาจีแล้วการใช้เทียนนะคะการจุดเทียนหน้ารูปของคุณแม่ก็ช่วยได้อีกเข้าไปอีกเช่นกันเพราะว่าจริงๆแล้วธาตุแสงสว่างที่ออกมาจากเทียนคือใช้เทียนอะไรก็ได้เลยนะคะไม่มีข้อจำกัดอะไรทั้งสิ้นสีอะไรก็ได้รูปทรงอะไรก็ได้ทั้งสิ้นจุดหน้ารูปของคุณแม่เพราะว่าเทียนจะช่วยชำระล้างความคิดอะค่ะช่วยให้ความคิดของเราสงบลงได้เร็วมากขึ้นด้วยไปอีกค่ะแล้วก็ยังช่วยชำระล้างพลังงานของสถานที่นั้นๆเข้าไปได้อีกด้วยนะทำให้การเข้าสมาธิของเราง่ายขึ้นแต่ขอย้ำว่าทุกสิ่งทุกอย่างในศาสตร์โยคะไม่มีพิธีกรรมนะคะแต่ว่าทุกอย่างมีความหมายแล้วก็ทุกอย่างเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ในการเป็นประโยชน์กับเราเองทั้งสิ้นในการนั่งสมาธิของเราทำให้การนั่งสมาธิของเรานั้นง่ายขึ้นรวดเร็วยิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพสูงสุดแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นไม่มีพิธีกรรมอะไรทั้งสิ้นทุกอย่างเป็นไปเพื่อยกระดับทางจิตวิญญาณของเราทั้งสิ้นก็ขออนุญาตทบทวนอีกครั้งนั่งสมาธิทุกวันวันละ2 ครั้งค่ะตอนเช้าตรู่กิจกรรมแรกเมื่อตื่นนอนและอีกครั้งหนึ่งคือก่อนที่เราจะเข้านอนทุกครั้งก่อนนั่งสมาธิยกพลังแล้วก็ทำบันดันเมื่อนั่งสมาธิเสร็จแล้วยกพลังแล้วก็ทำบันดันอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วในระหว่างที่นั่งสมาธิโดยเฉพาะยิ่งมักจะเป็นตอนเย็นคือด้วยความที่เราไปเผชิญโลกมามีอะไรต่างๆเข้ามากระทบเราอะค่ะแล้วก็อาจจะมีความคิดมากก็ลองใช้วิธีการชำระล้างช่องพลังงานฝั่งซ้ายฝั่งขวาอย่างที่สอนไปและถ้าความคิดยังไม่หมดอีกเราสามารถใช้มือขวาวางทาบไปที่หน้าผากแล้วก้มศีรษะลงแล้วก็ให้อภัยคุณแม่ข้าพเจ้าให้อภัยอย่างไม่มีเงื่อนไขการให้อภัยจะทำให้เราอยู่เหนืออีโก้และเงื่อนไขของตัวเองอย่างอัตโนมัติและทำให้เราสามารถพลังในตัวเราพลังกุลนีจะสามารถทะลุผ่านจักรที่6ขึ้นไปสู่จักรที่7ได้จริงๆแล้วเราไม่ต้องจำอะไรมากนะคะเราแค่ใช้ความต้องการที่บริสุทธิ์ของเราต้องการจริงๆที่จะเข้าสมาธิให้ได้เราต้องการจริงๆที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ให้ได้แก้ไขข้อบกพร่องต่างๆพัฒนาตัวเองต่อไปได้ขอแค่ใช้ความต้องการนะคะใช้ความต้องการว่าทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิขอให้เราสามารถเข้าสู่จิตว่างได้ด้วยเถิดแล้วก็ลองทำดูแล้วมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแล้วค่ะว่าเราจะเลือกอะไรก็เพราะฉะนั้นเนี่ยลองทำดูนะคะแล้วลองมาบอกเราดูก็ได้ในสัปดาห์หน้าว่าทำแล้วได้ผลเป็นอย่างไรประการใดแต่จากประสบการณ์ของพวกเราเองค่ะถ้าเราให้โอกาสตัวเองให้โอกาสศาสตร์โยคะเข้าไปชำระล้างตัวคุณเนี่ยถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอ1 อาทิตย์หน้ามาเจอกันคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเองแล้วค่ะเห็นการเปลี่ยนแปลงแม้แต่ในชีวิตประจำวันของตัวเองแล้วด้วยเช่นกันค่ะ So we spoke a lot. Anyone has question? We really want the sessions to be interactive and to be tailored for your needs. So let us know if you have any questions at all. We'll be really happy to answer. And we'll always try to keep, 15 minutes towards the end for more personalized, support. Or if you have, questions essentially. So please let me know. Yes, please. So I'm just a bit curious on the. Oh, sorry. Yeah, thank you so much for the mic. Yeah, so thank you for the opportunity. So I'm a bit curious on the area that this back is getting pain at some point, and I just realized that you mentioned about the feeling guilty, and when it relates to the left hand, it means you need to connect with the earth. So my question is more to, is there any specific movement in yoga to cater the pain specifically on the left, for example? Yeah. Thank you. ได้ you feel pain on your back left visually โอเคมีคำถามค่ะจากที่เซ็นเตอร์บอกว่าอันนี้เป็น newcomer เป็นคนใหม่เลยนะคะเพิ่งนั่งสมาธิเป็นครั้งแรกแล้วบอกมีคำถามคือตอนนี้เมื่อนั่งสมาธิแล้วสักครู่นี้แล้วรู้สึกเจ็บที่ไหล่ซ้ายค่ะวิชุดีฝั่งซ้ายแล้วก็เลยมีคำถามว่าจะมีวิธีการดูแลแก้ไขอย่างไรต่อไปค่ะSo yeah, that's a good question. So left Vishuddhi, the guilt. So what I need to, a little disclaimer before is that Sahaja Yoga is really not a physical yoga.
it's helping you reach the state of well-being that normally you would reach maybe after many postures, many asanas, but it's really the end goal. We're aiming to the end goal of all the yoga. And often the yoga, the way it's practiced in Hatha yoga, it's almost like you take the whole medicine box without knowing what is good for you. But so if you have different perceptions, different chakra catching in Sahaja yoga, we essentially try to work and improve the conditions of that chakra. So yeah, as you identify, if you have a pain here, problem, it may be related to anything in your past or this guilt feeling you may have. So you can either say these. There are some mantras also or prayers, but maybe a bit more advanced. But you can try continue say a few more times that I'm not guilty, and try to observe yourself. Why would you feel guilty? And feel really that connection with the all-pervading energy, which is just pure love and compassion, and there's nothing that can not be forgiven. So really try to put yourself at ease, love yourself. And in terms of physical thing, you can use oil and massage that area. You can, when you meditate, you turn around as well to open that space more. You can put oil as well at the wrist, because every chakra has connections with different parts of the body. So you can put this Vishuddhi chakra is related also with the wrist. So you can massage also these spaces. You can do, there are many small techniques. You can do also foot soaking, hand soaking, to cleanse your Vishuddhi as well. You can do gargle with salt, water and salt. It really removes the negativity also in your throat. So there are many small techniques that you can use to improve that. But most importantly is really when you meditate, try not to be too focused maybe on that, and little by little the awakening of the energy will cleanse the chakra, and it will improve gradually. Yeah, there is always long answer. We can explain essentially each chakra. We can take many sessions just to explain one center, but just in short, that's what I would suggest. Yes. Yes, it's the throat chakra. So it's also connect to the throat chakra. Yes. So in general, your oral hygiene as well is important. To be sure you can use salt to gargle. Check. In general, the conditions of your teeth. All that is part of the same thing. And then there are other techniques, but we can talk about it another time. Yeah, there's many things you can do to improve your Vishuddhi. ก็ตอบคำถามค่ะอันนี้มีปัญหาเรื่องวิชุดีฝั่งซ้ายนะคะเนื่องจากความรู้สึกผิดความรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอที่สะสมมาโดยตลอดนะคะทำให้จักราที่5ฝั่งซ้ายติดซึ่งเป็นเรื่องดีค่ะเพราะว่าทำให้เราได้รู้จักตัวเองว่าเรามีปัญหาจริงๆแล้วเราต้องแก้ไขตัวเองต่อไปคำแนะนำก็คือข้อที่1สัจโยคะไม่ใช่หัตถโยคะนะคะเราจะไม่ใช้การทำท่าทางต่างๆในการแก้ไขปัญหาแต่เราจะใช้ระบบกายละเอียดของเราการสร้างความสมดุลให้กับระบบกายละเอียดแล้วก็การขอให้พลังงานศักดิ์สิทธิ์ช่วยดูแลแก้ไขแล้วก็ปรับสมดุลให้กับเราวิธีง่ายๆก็คือเมื่อจักราที่ซ้ายติดจักราซ้ายติดเราจะใช้มือขวาในการวางนะคะถ้าวิชุดีซ้ายติดเราก็จะใช้มือขวาในการวางที่ซอกคอฝั่งซ้ายหันหน้าไปทางขวาเล็กน้อยในการนั่งสมาธิของเราแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงพลังศักดิ์สิทธิ์ว่าคุณแม่ข้าพเจ้าไม่มีความผิดในสิ่งใดทั้งสิ้นคุณแม่ข้าพเจ้าไม่มีความผิดคุณแม่ข้าพเจ้าไม่มีความรู้สึกผิดแล้วเราก็อาจจะสังเกตตัวเองดูค่ะว่าทำไมเราถึงรู้สึกผิดความรู้สึกผิดนี้มาจากไหนแต่จริงๆแล้วเมื่อพลังกุณลินีตื่นแล้วพระแม่ศักดิ์สิทธิ์ในตัวเราตื่นแล้วท่านเป็นมหาสมุทรแห่งความรักความเมตตากรุณาและยังเป็นมหาสมุทรในการให้อภัยที่ไม่มีที่สิ้นสุดด้วยเพราะฉะนั้นความผิดอะไรก็ตามที่เราเคยทำในอดีตไม่มีสิ่งใดที่ท่านไม่สามารถให้อภัยให้เราได้นะคะทุกอย่างสามารถให้อภัยได้และเราก็ต้องให้อภัยตัวเองด้วยค่ะเพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิแล้วก็
การใช้มือขวาวางที่วิชุดดีฝั่งซ้ายแล้วก็อธิษฐานก็ช่วยได้เช่นกันแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าไปหมกมุ่นหรืออย่าไปจดจ่อมากจนเกินไปเมื่อเราลองทำดูแล้วก็วางปล่อยวางค่ะไม่ต้องนั่งจดจ่อทำจนกว่าจะหายเจ็บให้ได้อะไรแบบนี้ทำแล้วก็วางเพราะว่าการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยทำให้ระบบการเรียนของเราทั้งหมดโดยรวมเนี่ยกลับมาสมดุลได้ในที่สุดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ทำไปชำระล้างไปแต่ก็ปล่อยวางนอกจากนี้เนี่ยวิชุดีซ้ายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวิชุดีเพราะนั้นการกลั้วปากกลั้วคอด้วยน้ำเกลือทุกวันเช้าเย็นก็จะช่วยปรับปรุงพัฒนายกระดับคุณภาพของวิชุดีจักราในที่สุดได้เช่นกันรวมทั้งการใช้น้ำมันนวดที่จักระนะคะใช้มือขวานวดไปที่ไหล่ฝั่งซ้ายก็ช่วยได้รวมทั้งการนวดข้อมือฝั่งซ้ายด้วยค่ะเพราะว่าจักราวิชุดีมีตำแหน่งที่บริเวณข้อมือของเราด้วยเช่นกันอันนี้มันจะมีวิธีการต่างๆหลากหลายมากมายนะคะเพราะว่าการบรรยายแต่ละครั้งของแต่ละจักระเนี่ยใช้เวลานานอาจจะเป็นวันหรือหลายๆวันก็ได้เพราะว่าคุณแม่สิมาดาจีสอนเราไว้อย่างละเอียดมากแต่ว่าสำหรับในเบื้องต้นก็ขออธิบายขออนุญาตให้คำตอบเท่านี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะOkay actually we need to welcome you for everyone who just come for the first time please raise your hand your first time here in ใครมาครั้งแรกช่วยยกมือหน่อยค่ะยกมือสูงๆค่ะOkay,ก็welcome to. We should start this, but we ending with this. Welcome to ไซโยคะนะครับก็วันนี้ถ้าเผื่อใครรู้สึกว่าโอ้โหมันเยอะเนื้อหามันเยอะมากอะไรเงี้ยนะก็ไม่เป็นไรนะฮะ If you feel very like overwhelmed with all information, just never mind, just let go a little bit because ไซโยคะ is about the experience, alright?ถ้ารู้สึกว่ามันเยอะมันจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะก็คือค่อยๆนั่งสมาธิไปทีหน่อยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับแต่ก่อนที่เราจะจบเพราะว่าคงจะพูดเรื่องเนื้อหาไปเยอะแล้วผมไม่ได้อยากจะมาพูดเรื่องเนื้อหาแต่อยากจะแค่ถามว่าวันนี้อยากจะถามว่ามีประสบการณ์นั่งแล้วรู้สึกอะไรกันบ้าง I just want to know that your experience today how do you feel after this session?So can you share just really some short comments or something? And how do you feel, or what do you want to expect more, or something like this? Can you please? It was very interesting for me, my first time, and I will practice. My name is Philippe. Yes, from France. Yeah. So.No, it was very interesting. I need to practice, and like you said, but I found it very interesting. ขอต้อนรับคุณฟิลิปจากประเทศฝรั่งเศสนะคะคุณฟิลิปบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมากค่ะสำหรับประสบการณ์ที่ได้รับในวันนี้จากการนั่งสมาธิแบบสหจโยคะค่ะI'm Yok from Thailand. So this is actually my second time if you count at the hotel last week. And I've been practicing since. Okay. And I have I think it's very impressive because I've been practicing pranayama, especially anapanasati before. My experience is when I try to meditate with Kundalini yoga, Satya yoga, my mind is shifting between anapanasati, like here, breathing, and here. So I'm sorry, but this is like I want to ask that is it okay to maybe when it's shifting and I'm more focused here, or should I shift my awareness back to the behind? ใช้ไมค์ค่ะใช้ไมค์คือ I always used to practice อนาปานสติพูดไทยได้ไหม คือผมเคยฝึกเหมือนกันเป็นอนาปานสติแต่ว่าโดยระบบไซโยคะเนี่ยเราจะพยายามตั้งสติบนจักระที่7เท่านั้นเอง yeah because we have to let it go so energy will work for you so it's just like imagine like you are in a house that's so mess you know if you are walking around your mother cannot clean the house your mother said you please go out of the room so mother will start cleaning the room it's the same thing if your mind still fooling around in your body energy cannot cleanse your body
you have to let go and go out of the room for the moment to be here in Sasarara Chakra, and then energy will work for you. แปลด้วยค่ะ ก็คือง่ายๆคือว่าเขาถามว่าคือเวลาอนาปานสติเราต้องกำหนดสติใช่ไหมฮะในร่างกายบ้างตรงจุดนั้นตรงจุดนี้ก็คือจริงๆแล้วในเซลล์คาคือเราวางสติเราบนจักรที่7อย่างเดียวเพราะว่ามันเหมือนกับจินตนาการเหมือนกับว่าเราอยู่บ้านแล้วบ้านมันรกมากเนี่ยนะฮะแล้วคุณแม่ต้องการทำความสะอาดบ้านเราถ้าเกิดเราเดินไปเดินมาในบ้านเนี่ยก็ทำความสะอาดไม่ได้เนาะคุณแม่ก็ต้องบอกว่าออกไปอยู่นอกบ้านก่อนนะก็เหมือนกันคือเอาสติของเราเนี่ยไปอยู่บนจักรที่7นะเพื่อจะให้เปิดโอกาสให้คุณแม่ได้ชำระล้างสิ่งที่อยู่ในตัวเรานะครับผมโอเคท่านอื่นนะครับแนะนำสั้นๆแล้วก็บอกประสบการณ์สวัสดีครับผมก็รู้สึกว่ามาครั้งแรกนะครับก็คือรู้สึกว่านั่งสมาธิแล้วรู้สึกความคิดช้าลงแล้วก็ค่อยๆเหมือนว่าหยุดคิดไปเลยครับผมแล้วก็ประมาณนี้ครับดีรู้สึกว่าเข้าสู่ความเงียบได้ใช่ไหมใช่ครับรู้สึกว่านั่งคือหลังจากที่ไปเข้าคอร์สที่โรงแรมก็ฝึกที่ห้องก็มันก็จะวอกแวกนั่งที่ห้องก็แต่ว่าพอมานั่งที่นี่รู้สึกว่าความคิดมันช้าลงแล้วก็หยุดคิดไปเลยชั่วขณะดีมากชื่อคุณอะไรครับผมชื่อยอดครับคุณยอดนะครับผมเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจคุณยอดบอกว่าhe told us that he can stop his thinking the thought just vanish when we come this is his second time มาเป็นครั้งที่2ใช่ไหมใช่ครับโอเคครับขอบคุณมากครับต่อหลับไปยังครับพี่กำลังคิดอยู่ว่าแบบคือนั่งธรรมดาเนี่ยนั่งสมาธิสายพุทโธมันก็คือแบบมันก็คือจะหลับตาแล้วก็นึกถึงพุทโธพุทโธใช้เพื่อให้มีสตินะตอนนั้นแต่พอมานั่งอย่างนี้มันก็จะแบบคือมีสติณการกระทำแต่ละจุดคือมันจะไม่เหมือนกันก็รู้สึกดีที่แบบมันมีแบบสตินะตอนเนี้ยฉันกำลังทำอย่างนี้อยู่นะมันทำให้เรามีสติที่ดีค่ะชื่ออะไรครับผมชื่อเหมียวค่ะเหมียวครับ For คุณเหมียว she also used to practice a Buddhist meditation to counting the breathing like a Buddha something like that but when she tries Sakyoka she felt like she can put her attention to follow her mind everywhere like ใช่ไหมคือ yeah your attention her attention can realize every step that make her attention very very clear ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ Hello, my name is Thai and I'm Thai and today is my first time here, but this is not my first time practicing Sahaja Yoga. I discovered Sahaja Yoga around 2 weeks ago in Embassy of India, right? When you guys organized some event, and at the time when I second time trying that, I just felt some energy in my belly, in my stomach, and that's why it take me back to practicing Sahaja Yoga in many events that you guys organize. And last time I even went to the park and I always do the subboard. And last time I did Sahaja Yoga over the subboard, over the lake, and connect my body into the river, into the water, and with the nature. And I feel it's very very practical to do that with the natures. But I think today maybe because I have so many things going on in my life recently, so like today I found some difficulty concentrations today. But maybe it's back to my home, and if I release my thought a little bit, I think I can concentrate better. Yeah, but I also still the beginning point of my
Sahaja Yoga journey. Thank you. FC ไปทุกอีเวนต์เลย เตยค่ะ อ๋อคุณเตยมาเป็นครั้งที่ 3 แล้วใช่ไหมครับตั้งแต่สุวรรณธรรมโรงแรมอันนี้คือเตยเป็นครั้งที่ 3 แล้วก็รู้สึกว่าดีมากเลยก็เลยมาฝึกต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแต่วันนี้อาจจะก็ไปลองแช่เท้าใช่ไหมไปที่สระหรือไงไปที่ทะเลสาบค่ะแบบแถวบ้านเตยจะมีเหมือนแบบอารมณ์แมนเมดเลกอะเหมือนแบบที่สำหรับเล่นวอเตอร์สปอร์ตอะไรเงี้ยแล้วเตยเป็นคนเล่นวอเตอร์สปอร์ตอยู่แล้วก็เลยลองพายซับบอร์ดแล้วก็แบบไปฝึก practice meditation แบบกลางน้ำดูแล้วแบบเลย connect body กับน้ำกับธรรมชาติอย่างเงี้ยเราเตยก็รู้สึกว่ามันฮีลตัวเองได้ดีมากเลยอะเพราะว่าแบบเหมือนเราได้แบบตัดขาดตัวเองออกจากความว้าวุ่นของเมืองใหญ่ของหลายๆสิ่งเนี้ยแล้วก็อยู่กับธรรมชาติจริงๆอะค่ะโอเคขอบคุณมากครับผมเอาคุณพี่แชร์นิดนึง ชื่ออะไรครับพี่แบทครับคุณแบงค์ครับผมก็รู้สึกสงบดีมากี่ครั้งแล้วครับมากี่ครั้งไปที่โรงแรมคราวที่แล้วหนหนึ่งแล้วก็มาที่เนี่ยครับอ๋อครับผมแล้วลองนั่งที่บ้านดูหรือเปล่าครับผมยังใช่ไหมโอเคแต่ว่าอยากลองเรียนดูครับแต่วันนี้รู้สึกดีไหมครับก็ดีครับสงบดีโอเคครับผมขอบคุณมากครับก็คุณแบงค์นะครับ so he felt quite good today okay everyone so I think we will wrap up the session do anyone bring the car park the car somewhere around here if you want if you park the car at Times Square you can have the stamp hereครับเดี๋ยวมีโบรชัวร์กับรูปของคุณแม่นะครับก็ so we will give away the Srimadaji photo that you can use for meditation at house and the brochure also okay thank you very much for today thank you ขอบคุณทีมงานที่นำสมาธิวันนี้ด้วยครับก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มานั่งสมาธิกับเราในวันนี้สำหรับท่านผู้ชมทางออนไลน์นะคะก็ขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ